สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสาธิตการทำฮัชบราวน์นะคะหรือบ้านเราเรียกว่ามันฝรั่งขูดทอดนั่นเองนะคะอาหารเช้าค่ะหรือว่าจะกินเล่นหรือไปแคมปิ้งก็ได้นะคะหรือว่าคนที่เขาชอบออกกำลังกายจะกินแบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆเมนูทำที่บ้านค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมีมันฝรั่งมีไข่มีแป้งอเนกประสงค์มีกระเทียมมีพริกไทยมีเกลือมีน้ำตาลมีไข่แล้วก็พาร์เมซานชีสแล้วก็ใบหอมนะคะเราก็จะนำมันฝรั่งที่ขูดเอามาใส่เกลือลงไปใส่พาร์เมซานชีสลงไปใส่พริกไทยใส่น้ำตาลใส่ใบหอมนะคะเอาแต่ใบนะคะแล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ใส่ไข่แล้วเราก็จะมาคนให้ทั่วนะคะคนคลุกไปคลุกมาคลุกให้ทั่วค่ะเพื่อวัตถุดิบจะได้ผสมกันหรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าต้องใส่ถุงมือค่ะแล้วเราก็จะเปิดไฟตั้งหม้อไฟรอให้ไฟร้อนนะคะแล้วเราก็จะมาจัดฮัชบราวน์ของเราให้เป็นรูปแบบตามที่เราชอบค่ะจะเป็นวงกลมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะทำแบบนี้ใส่ลงไปในกระทะค่ะแต่อย่าให้เบียดกันนะคะเพราะเดี๋ยวจะไม่สุกค่ะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 7-8 นาทีค่ะค่อยๆทำค่ะไฟไม่ต้องร้อนค่ะปานกลางเราทิ้งไว้ประมาณ 7-8 นาทีแล้วเราก็กลับข้างนะคะอีกข้างหนึ่งว่าจะสุกหรือยังเราจะต้องกลับถ้ายังไม่สุกเพื่อนๆก็จะเพิ่มอีกสัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะเพราะบางคนชอบแบบกรอบๆนะคะนี่ค่ะเมนูง่ายๆทำเองที่บ้านค่ะอาหารยามเช้าอาหารว่างหรือว่าอาหารไปแคมปิ้งแบบนี้แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะเรานี่ฮัชบราวน์ของเราพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเราก็ต้องมาจัดให้สวยงามหน่อยนะคะเพื่อนๆลองทำเมนูนี้ดูนะคะเมนูง่ายๆค่ะทำทานที่บ้านนะคะกินกับไข่ดาวก็อร่อยค่ะอาหารเช้าขอบคุณที่ดูรายการนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะวันหลังจะมาทำเมนูให้ใหม่นะคะขอบคุณค่ะบาย